วันนี้ผมพามาชมนะครับดูคติมอนสเตอร์ที่ต้องใช้คำว่าเป็นคัชแห้งตัวสุดท้ายจากโรงงานสวัสดีครับ YouTube Channel D Big Bike นะครับหรือร้านดีเจริญยนต์ซื้อขายและเป็นรถบิ๊กไบค์มือ2วันนี้ผมพามาชมเจ้าคันนี้นะครับดูคติมอนสเตอร์1,100ซึ่งอยากจะบอกว่ามันเป็นตัวสุดท้ายที่เป็นคัชแห้งถือว่าเรื่องราวในคลิปนี้อาจจะต่อเกือบจะต่อกับเจ้าตัวคลิปก่อนหน้านี้ที่เอาเจ้าตัวดูคติมอนสเตอร์821มาทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับคันนี้เจ้าตัว1,100ถือว่าเป็นแรไบค์ของประเทศไทยเลยดีกว่าเพราะว่าในเมืองไทยต้องใช้คำว่าน้อยมากเมื่อเทียบสเกลกับพวก Monster 795 796 หรือ 821 หรือ 1,200 นะครับเพราะถามว่าทำไมณตอนนั้นช่วงประมาณปี 2009 นะครับดูคติยังไม่มีโรงงานในเมืองไทยทำให้ดูคติที่ขายในเมืองไทยจะเป็นดูคติที่นำเข้าจากอิตาลีเท่านั้นราคานำเข้าก็เหมือนในตอนนั้นณตอนนั้นจะมี1,100ตัวนี้แล้วก็จะมีเจ้าตัวดูคติ Monster 696 ที่เป็นตัวเล็กเอาง่ายๆถ้าเทียบฟิลมันก็คือ797ในยุคปัจจุบันแหละครับแต่ณตอนนั้นก็คือถ้าตัวเล็กเลยจะมีตัว696แล้วก็1,100ที่เป็นคัชแห้งถ้าอีกตัวหนึ่งที่ยังมีอยู่นะตอนนั้นก็คือจะเป็นพวก Street Fighter 1,100เหมือนกัน848ยังไม่มีคือนานมากๆสมัยนั้นซึ่งบอกได้เลยว่าราคาคันนี้นะตอนป้ายแดงถ้าผมจำไม่ผิดเหยียบล้านได้ซึ่งต่อมาคนไทยเราโชคดีนะครับโรงงานดูคติมาเปิดที่ระยองทำให้เราได้ขี่ดูคติในราคาที่เบาลงมาเพราะเป็นรถที่ประกอบที่ในเมืองไทยเลยนะครับทำให้ราคาไม่มีภาษีนำเข้าเราได้เห็นราคา795รวมถึงปัจจุบันนี้ที่797ที่อยู่ราคาประมาณ 400,000 บวกลบนะครับซึ่งในยุคนี้บอกได้เลยว่าใครขี่อยู่ต้องใช้คำว่าเท่มากเพราะรถน้อยมากเพราะมันถือว่าเป็นรถที่แพงจริงๆเพราะมันเป็นราคาที่รถนำเข้านะครับมาดูกันต่อณตัว1,100นะครับ1,100เนี่ยมันจะมีตัวนี้ที่เป็นคัชแห้งตัวสุดท้ายกับอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเห็นเยอะกว่าตัวนี้หน่อยคือตัว Evo หรือตัวดูคติ Monster 1,100 Evo นะครับหน้าตาคล้ายกันแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ Evo จะเป็นคัชเปียกละผมนึกบอกว่าตัว 1,100 ตัวนี้เป็นคัชแห้งตัวสุดท้ายที่อยู่ในช่วงปีประมาณ 2009 ถึงประมาณ 2010 นิดๆนะครับและในช่วงที่ก่อนจะเปลี่ยนเป็น Monster 1,200 ประมาณปี 2 ปีเอาง่ายตัวทิ้งทวนในตัว1,100เนี่ยทำเป็นรุ่นที่ชื่อว่าดูคติ Monster 1,100 Evo นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่หลายๆรุ่นเป็นคัชแห้งนะครับแล้วก็หลายๆรุ่นที่เป็นโมเดลใหม่เริ่มเป็นคัชเปียกและรวมถึงตัว1,100 Evo ที่เป็นตัวถัดจากตัวนี้ก็เป็นตัวคัชเปียกเช่นกันซึ่งตัวนี้เลยกลายเป็นคัชแห้งตัวสุดท้ายนะครับโดยเหตุผลด้วยอาจจะเป็นยุคสไตล์ยุคใหม่ที่ดูคติปรับให้รถขับง่ายขึ้นสังเกตถ้าเกิดใครเคยขับนะครับใครที่เป็นแฟนดูคติมาตั้งแต่สมัยคัชแห้งหลงไหลในเสียงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งคืออะไรอะสตาร์ทให้ฟังเป็นหอมปากหอมคอก่อนอันนี้ปล่อยคันนะครับเวลากำคันจะเป็นอีกเสียงหนึ่งอันนี้โดยประมาณนะครับให้ดูกันก่อนเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังนะครับผมไม่อยากตะโกนแข่งกับเสียงรถซึ่งทำให้ดูคติเนี่ยเอกลักษณ์เลยบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่ารถอะไรก็ตามที่มันตามหลังมาได้ยินเสียงชุ่งชุ่งชิงชิงชุ่งกุ้งกิ้งกิ้งคนจะเดาได้เลยว่ามันคือดูคตินะครับในยุคที่มันเป็นดูคติคัชแห้งต่อมาในช่วงปี 2010 กว่าผมเคยพูดในหลายคลิปแล้วครับว่ามีการปรับเปลี่ยนใช้คัดเปียกถามว่าคัดแห้งกับคัดเปียกมันมีโจทย์ที่สมัยนี้ในยุคนี้คนถามกันว่ามันต่างกันยังไงปัจจุบันนี้ไม่ต้องหาแล้วนะครับคัดแห้งไม่มีละรถที่ออกมาจากโรงงานจะเป็นคัชเปียกหมดในโมเดลปีตั้งแต่ปี 2010 กว่าขึ้นมายันปัจจุบันนะครับจะเป็นคัดเปียกหมดละไม่มีคัดแห้งโมเดลใหม่ที่เป็นคัดแห้งจะต้องซื้อชุดคิดมาลงนะครับซึ่งบอกได้ว่าการที่ทำจากคัดเปียกเป็นคัดแห้งค่าใช้จ่ายในการทำร่วมๆประมาณ100,000 ถึง 200,000 ได้มันเลยมีโจทย์แล้วว่าอันไหนมันดีกว่ากันซึ่งต้องใช้คำว่ามันต่างกันถ้ามาดูในข้อดีข้อเสียงระหว่างคัชเปียกกับคัชแห้งนะครับถามว่าอะไรบ้าง1เห็นเด่นๆชัดๆเลยนะครับค่าใช้จ่ายในการ maintenance คัชแห้งคัชเปียกคัชแห้งจะหมดไวกว่าคัชเปียกถามว่าคัชแห้งกับคัชเปียกมันต่างกันยังไงสังเกตว่าคัชแห้งเราจะเห็นชามคัชหมุนๆอยู่นี้เลยซึ่งจะแยกออกมาข้างนอกอารมณ์เหมือนของรถยนต์ครับคือจะแยกกันไปเลยส่วนในคัชเปียกเหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปละแผ่นคัชจะอยู่ในร่วมกับน้ำมันเครื่องด้วยก็คืออยู่ข้างห้องเกียร์เลยก็ว่าได้นะครับก็คือจะมีเรื่องน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงเหตุผลหลายๆอย่างการเสียดสีการสึกหรอน่าจะตัวคัชเปียกก็จะสึกหรอน้อยกว่าทำให้ค่าใช้จ่ายในการเซอร์วิสเนี่ยคัดแห้งจะถี่กว่าเอาง่ายคนขี่นะโดยปกติเนี่ยคัดแห้งเขาจะบอกว่าอยู่ได้ประมาณ10,000 โลแต่จริงๆผมว่าขี่จริงๆไม่ถึง10,000 โลมันก็จะหมดละเริ่มฟรีเริ่มเลียแล้วนะครับแต่จริงๆฟื้นๆขี่ได้ถ้าไม่กระแทกมันก็ยังได้10,000 กว่าโลแต่ซึ่งต่างกับคัดเปียกถ้าเกิดคนขับดีๆตั้งสายคัดดีๆนะครับจะบอกว่ามันอยู่ได้เอาง่ายๆ2 ถึง 30,000 โลเลยก็ว่าได้
แต่มันจะมีบางกรณีในยุคดูคติยุคใหม่ที่เป็นคัสสายนะครับบางทีไปตั้งตึงไปหย่อนไปคัดหมดก่อนวัยอันควรมันก็มีคำว่า maintenance service เนี่ยโอเคตัวนี้อาจจะบ่อยกว่าแพงกว่าแต่ข้อดีเนื่องจากดูคติเป็นรถที่ต้องใช้คำว่า worldwide ทั่วโลกเล่นกันทั่วโลกนะครับบางคนบอกว่าสู้แผ่นคัดสูตรไม่ไหวมันมีแผ่นคัดแต่งแผ่นคัด after market ซึ่งมีราคาตั้งแต่ชุดหนึ่งไม่กี่พันบาทในเมืองนอกนะครับ 2-3,000 บาทก็มียัน 2-30,000 บาทก็มีอยู่ที่เกรดที่เราจะเล่นถามว่าน่าห่วงเรื่องเซอร์วิสไหมตอนนี้ถ้าเกิดคนที่ชำนาญเรื่องการสั่งของจากประเทศต่างเมืองนอกนะครับมีคัชแห้ง after market ให้เราเลือกเป็น10ยี่ห้อและราคามีตั้งแต่ 2-3,000 บาทซึ่งถูกกว่าคัดเปียกอีกก็มีแต่โอเคเกรดมันก็ว่านไปนะครับก็คือใช้ได้แต่อาจจะหมดไวหรืออะไรก็ว่านไป performance การจับก็จะต่างกันคัดคาร์บอนคัดอะไรก็ว่านไปนะครับอย่างที่บอกมีตั้งแต่ 2-3,000 บาทยัน 2-30,000 บาทก็มีสำหรับตัวเป็นคัดแห้งนะครับก็อยู่ที่โจทย์ละแต่ถามว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเปลี่ยนแล้วนะตอนนี้แต่โอเคในยุคนั้นย้อนมองกลับไปสมัยที่ดูคติมีแต่คัดแห้งเนี่ยแล้ว after market ไม่ค่อยมีการสั่งอะไหล่จากเมืองนอกเข้ามาเมืองไทยเป็นเรื่องยากทำให้เราต้องมีข้อจำกัดในการเปลี่ยนคัดชุดหนึ่ง 20,000 กว่าบาท 10,000 กว่าบาทเวลาเราไปเข้าศูนย์นะครับก็เลยรู้สึกตกใจนิดนึงแต่โอเคเดี๋ยวนี้สั่งนอกโดยตรงก็ไม่เท่าไหร่แต่ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้คัดศูนย์เดี๋ยวนี้มันเท่าไหร่แล้วนะครับอาจจะปรับราคาลงมาแล้วอันนี้เดี๋ยวต้องเช็คกันอีกทีนึงเพราะส่วนใหญ่ถ้าเป็นคัดแห้งผมจะสั่งนอกโดยตรงมันจะถูกกว่าว่าตามจริงนะครับต่อมาคือเรื่องความนุ่มนวลไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะครับเอาว่ามันเป็นสไตล์แล้วกันถ้าคนที่ชอบเดือนดิบๆออกตัวกระตุกปล่อยคัดเร็วเกินไปดับเนี่ยคัดแห้งเลยมันจะเถื่อนดิบๆมากสังเกตว่ารถใน MotoGP รถในสนามส่วนใหญ่จะเป็นคัดแห้งนะครับมันจะขับยากในการจับคัดมันจะจับได้ดีกว่าคัดเปียกนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าคัดเปียกมันจะลื่นง่ายเลยขนาดนั้นเพียงแต่ความนุ่มนวลในคัดเปียกมันก็ดีกว่ามันเลยทำให้ฟีลลิ่งที่มันแตกต่างซึ่งเดี๋ยวนี้นอกจากคัดเปียกแล้วยังมีความว่า slipper clutch เข้ามาอีกเลยมีการแบบนุ่มนวลขึ้นมาอีกสังเกตว่าในตัวคัดแห้งบางทีเชนเกียร์ล้อล็อกเอียดออกตัวปล่อยคัดเร็วเกินไปคันเร่งเติมไม่ดีดับมันก็เลยทำให้เอาง่ายๆยุคใหม่เขาเลยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาใช้เรื่องคัดเปียกกันหมดบางคนฟังมาถึงจุดนี้นะครับบอกคัดเปียกมันก็ดีอยู่แล้วแล้วคัดแห้งมันมีอะไรดีล่ะสังเกตไหมครับอย่างที่ผมบอกทิ้งท้ายไว้เมื่อกี้รถที่เป็นโมเดลคัดเปียกหลายรุ่นเจาะจงซื้อชุดคิดที่เป็นชุดคิดแต่งนะครับประมาณ100,000 ถึง 200,000เพื่อทำให้มันเป็นคัชแห้งเหมือนเดิมเพราะมันเป็นฟีลลิ่งที่ต้องใช้คำว่าเถื่อนระดิบที่ค่ายอื่นมันไม่มีจริงๆมันจะเป็นฟีลลิ่งที่มีอยู่ในคัชแห้งเท่านั้นนะครับซึ่งก็อยู่ที่โจทย์ละกับอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของมันในตัวคัชแห้งนะครับคือเรื่องของเสียงมันจะได้เสียงที่กุ้งกุ้งกิ้งกิ้งฟุ้งฟุ้งฟิงฟิงซึ่งกำคัดปล่อยคัดเสียงจะต่างกันแต่จังหวะที่เราออกตัวไปคัดจับกันเรียบร้อยแล้วจะไม่มีเสียงละก็คือคัดจะเงียบกิ๊บเลยเหมือนรถปกติเพียงแต่ณจังหวะที่เรากำคัดหรือปล่อยเกียร์ว่างเดินเบาเนี่ยมันจะมีเสียงกุกกุกกิกกิกที่ฟังแล้วเหมือนเครื่องพังบางคนจะทักว่าเฮ้ยเครื่องมันพังหรือเปล่าซึ่งมันไม่พังมันเสียงปกติจริงๆถ้าของเดิมมันจะเป็น cover ซับเสียงได้มากกว่านี้นะครับแต่หลายคนจะทำให้เอกลักษณ์ของดูคติมันชัดเจนคือทำเป็นฝาคัชแบบโอเพนนะครับก็คือจะโชว์เลยให้เสียงมันแผ่มันก้องออกมาให้มันดังที่สุดนะครับมันเป็นเสน่ห์ตัวหนึ่งที่ในยุคนี้เราไม่ได้ยินแล้วแต่ในยุคเก่าผมบอกได้เลยว่าหลายคนหันมามองดูคติเพราะเสียงนี้นี่แหละซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยแหละพูดเรื่องคัดแห้งคัดเปียกมายาวนานนะครับจริงๆสรุปง่ายๆคร่าวๆเลยแล้วกันอารมณ์ของคัชแห้งข้อดีคือเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ไม่ต้องคุยทุกคนรู้คือว่ามันคือเสียงดูคติคัชแห้งการบีบจับของคัชที่ต้องใช้คำว่าเถื่อนและดิบคนที่ชอบเถื่อนๆดิบๆบอกได้เลยว่าขับแล้วจะชอบแต่คนถ้าเกิดชอบความนุ่มนิ่มความขับง่ายอาจจะต้องเล่นคัดเปียกนะครับเมนเทนแนนซ์ถามว่าปัจจุบันนี้ถ้าเกิดโอเคคุยกันด้วยราคาสูงด้วยกันคัดแห้งอาจจะแพงกว่าแต่ด้วยข้อดีของเดี๋ยวนี้ after market มีเยอะก็ไม่ถือว่าเป็นโจทย์ที่ซีเรียสมากสำหรับการเปลี่ยนอะไหล่คัดแห้งกับคัดเปียกนะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่โจทย์แล้วนะว่าแต่ละคนจะชอบอะไรยังไงแต่ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างบอกตรงเลยว่าชื่นชอบและหลงรักในดูคติก็เพราะเสียงนี้แหละได้ยินมาตั้งแต่สมัยแรกๆนะครับสมัยนั้นจะ M900 รถอะไรก็ตามจะเป็นคัดแห้งหมดมันจะมีพวก M400 ของ Monster ที่เป็นตัวเล็กลงมานะครับที่เป็นคัดเปียกพอไปขับก็รู้สึกแปลกๆซึ่งจริงๆคำว่าแปลกๆนั้นมันก็คืออารมณ์ของทุกวันนี้ใน795 796 797หรือดูคติคัดเปียกทุกตัวนะครับแต่โอเคคำว่าเสียงเนี่ยมันก็ยังมีเสียงที่เอกลักษณ์ของ L Twin อยู่แต่โอเคเสียงของคัดแห้งมันก็จะต่างกันออกไปสตาร์ได้ฟังเลยวอร์มเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมพยายามตะโกนแข่งกับเสียงแล้วกันซึ่งมาดูกันที่ตัวรถต่อพูดคัดแห้งคัดเปียกซะยาวสังเกตเห็นว่าณตัวเนี้ยต้องใช้คำว่ามันเป็นโมเดลต้นแบบของ795 796หรือ696เลยก็ได้ณตอนนั้นมี696ที่เป็นตัวเล็กนะครับดับเครื่องดีกว่าเสียงมันดังจริง
ซึ่งตอนนั้นที่มีตัว1,100นะครับแล้วก็มี696ที่เป็นตัวเล็กต่อมาก็มี796ที่เป็นตัว1,100นี่แหละที่ย่อส่วนในที่นี้คือไม่ได้ย่อขนาดนะครับย่อความจุกระบอกสูบลงมาแล้วก็ใส่คัดเปลี่ยนลงไปกลายเป็นสเปคของ796นะครับทำให้ต่อมาเนี่ยในตัวที่ประกอบเมืองไทยตัวแรกเลยที่ต้องใช้คำว่าฮือฮามากในช่วงนั้นคือ Monster 795มันก็คือเป็นตัวที่หน้าตาต่อกันมาแล้วแต่คือพื้นฐานเบื้องต้นเริ่มต้นเนี่ยก็คือเป็นโฉมนี้นะครับถ้าเกิดเป็น1,100ตัวก่อนนั้นนี้จะเป็นตัว900มากกว่าก่อนที่จะเป็น1,100นะครับตัว900ก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งที่ต้องใช้คำว่าสไตล์ของเรโทรแล้วกันตัวนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบโมเดิร์นมอนสเตอร์นิวดีไซน์ใหม่ขึ้นมาในช่วงยุคนั้นๆซึ่งก็ใช้มาถึงปัจจุบันนะครับสังเกตว่าณตัว1,100 795 796 696 797ยังมีความคล้ายที่ใกล้เคียงกันเพราะดีไซน์มันก็ยังใกล้ๆกันอยู่นะครับทำให้ตัวเนี้ยต้องเรียกว่ามันเป็นตัวพ่อของโมเดลนี้เลยก็ว่าได้โมเดลอย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็น1,100ก็จริงแต่ขนาดไม่ว่าจะเป็น795 796 797 797จะไปนะเพราะ797หน้าตาไม่อย่างนี้นะครับเอาที่หน้าตาคล้ายอย่างนี้แล้วกัน696 795 796ต้องใช้คำว่าจอดเรียงกันมันไซส์เดียวกันหมดถ้านั่งเนี่ยการขับขี่มิติของรถอย่าบอกว่าเท่ากันเลยเท่ากันในตัว795 796เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็น1,100สิ่งที่ทำได้คือตัวนี้1,100 ซีซีเครื่องยนต์ตัวนี้แรงม้าสูงสุดอยู่ประมาณ100ตัวนะครับฟังแล้วเหมือนไม่เยอะแต่ถ้านับสมัยนั้นเยอะนะครับแต่สิ่งที่ตัวนี้มันทำมาได้คือมันทำมาในรอบที่ต่ำมากซึ่งแรงม้าสูงสุดมาประมาณ 6-7 พันรอบนะครับกับ100ตัวแรงบิดไม่ต้องคุยดูกติมันมีเยอะแล้ว2สูบ Air Twin ยิ่งเป็นคัดแห้งด้วยทำให้การขับเนี่ยมันค่อนข้างจะเถื่อนดิบๆนิดนึงแต่ความเบามันเนี่ยจุดเด่นของหน้าตาของโมเดลนี้ถ้าลองไปเซิร์ชดูนะครับน้ำหนักของมันแต่ผมพยายามหานะปกติน้ำหนักของตัวสเปครถเนี่ยมันจะมีน้ำหนักรวมของเหลวกับน้ำหนักไม่รวมของเหลวพยายามหาน้ำหนักรวมของเหลวอยู่ไม่มีเลยแต่ตัวเนี้ยที่ดูติชูโรงมาเลยและเคลมมาเลยคือน้ำหนักไม่รวมของเหลวคือไม่รวมน้ำมันเครื่องคือเอาง่ายไม่รวมของเหลวน้ำหนักตัวรถเปล่าๆเพียวๆที่ไม่มีของเหลวเนี่ยหนักแค่169กิโลกรัมเท่านั้นบอกว่ารวมของเหลวเข้าไปก็คิดว่าก็น่าจะบวกขึ้นประมาณ20โลก็ว่าเยอะแล้วนะโดยประมาณนะครับซึ่งก็ถือว่าน้อยอยู่ดีเมื่อเทียบกับรถในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งน้ำหนักตัวเนี้ยก็จะเท่ากับพวก795 796 797ก็จะน้ำหนักอยู่ราวๆประมาณนี้หมดนะครับคือมันเป็นถือว่าเป็น naked bike เครื่องพันในยุคนั้นที่ต้องใช้ว่าน้ำหนักน้อยที่สุด169กิโลกรัมเท่านั้นนะครับที่เป็นน้ำหนักไม่รวมของเหลวแล้วสังเกตว่ามันเป็นโมเดลที่คนเอเชียเราขับขี่เนี่ยในยุคนั้นน่ะผมบอกได้เลยว่าในช่วงปี2009เนี่ยถ้าดูในคลาส1,000 ซีซีของรถญี่ปุ่นนะครับโมเดลจะเป็นรถใหญ่ๆอิงดีไซน์ออกแบบให้เทียบกับคนยุโรปซึ่งต่างกับตัวนี้เหมือนเป็นรถยุโรปที่ออกแบบมากลางๆหรือว่าย่อขนาดลงมาทำให้มันเล็กลงทำให้คนเอเชียเนี่ยขับได้ง่ายขึ้นส่วนสูงผม168นะครับสังเกตว่าอุ้มเท้าผมถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับสไลด์ก้นนิดนึงขาซ้ายส้นเท้าถึงพื้นแบบสบายแล้วไม่ได้รู้สึกว่าหนักซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์แหละของตัวตั้งแต่1,100 795 796 696นะครับจนมาถึงปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ตัวหนึ่งของเจ้าตัวนี้นะครับมาดูกันของติดรถต่อนะครับดีไซน์จริงคงไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะว่ามันแทบจะเรียกว่าเป็นแฝดคนละฝากับ796เลยดีกว่าเป็น Single Swing Arm เหมือนกันนะครับหรือว่า Bow Arm มาดูอันที่โชคหน้านะครับแกนโชคหน้า43มิลบางคนมองเผินๆคิดว่าจะเหมือน795 796แต่ตัวนี้เป็น Fully Adjust นะครับถ้า795 796จะปรับไม่ได้แต่ดีไซน์เป็นแกน43มิลเหมือนกันแต่ตัวนี้สังเกตว่าด้านบนเนี่ยพีโหลด Tension แล้วก็อะไรปรับได้หมดนะครับปรับได้3จุดทั้งบนและล่างอันนี้คือโชคหน้านะครับส่วนปั๊มเบรกเป็นปั๊มเบมโบอันนี้หน้าตาเห็นอยู่ประจำอยู่แล้ว795 796ก็ใช้ตัวนี้นะครับเป็นแบบเรเดียนเมาส์ยิงโบแนวนี้นะครับมาดูในโชคหลังก็ปรับพีโหลดได้ก็คือคล้ายกันในตัว795 796นะครับปรับพีโหลดได้ส่วนล้อหลังเนี่ยมันคือเหมือนในตัว796เลยตั้งใช้คำว่า796เหมือนมันเลยดีกว่าเพราะตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับปั๊มหลังก็เป็นปั๊มเบมโบเช่นกันก็ถือว่ามันคือ796แหละในเครื่องของตัวใหญ่นะครับแล้วก็พวกปั๊มบนนะครับปั๊มบนเนี่ยสังเกตว่าในตัว795 796จะเป็นปั๊มอีกอันหนึ่งเป็นอีกทรงหนึ่งเบมโบเหมือนกันแต่จะเป็นทรงที่เป็นตลับในตัวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเบมโบทั้งตัวปั๊มคลัตช์บนและปั๊มเบรกบนเนี่ยยังเห็นอยู่ในดูคติพานิชย์ก็เลยยุคปัจจุบันอยู่เลยก็คือจะเป็นตัวเบมโบตัวแพงขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับไม่เหมือนใน795 796ซึ่งจะเป็นปั๊มลอยทั้งคู่ซ้ายขวานะครับต่อมาดูในรายละเอียดเครื่องยนต์หน่อยรายละเอียดเครื่องยนต์เนี่ยเครื่อง 1,100 ซีซี
ซึ่งใหญ่และเยอะกว่าในตัว 796 นะครับแต่ในจุดที่นอกจากคัชแห้งที่แปลกกว่าเขาเพื่อนละมีเรื่องระบบ Twin Spark นะครับ Twin Spark ซึ่งถ้าเกิดใน 795 796 สังเกตว่าจะเป็นหัวเทียน1สูบจะมีแค่1หัวเทียนแต่ในตัว1,100จะมี1สูบจะมี2หัวเทียนนะครับก็คือแล้วง่ายรถคันนี้มี4หัวเทียนแต่รถเป็น2สูบ L Twin นะครับก็คือ1สูบใช้2หัวเทียนคือมันก็จะได้ความตอบสนองที่สมูทขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีไฮเอ็นในช่วงนั้นๆเลยของดูคตินะครับทวินสปาร์กนอกนั้นโดยรวมอย่างที่ผมบอกคงไม่ต้องพูดเลยมากใครที่ขับ 796 อยู่คงรู้ก็คือเอาง่ายๆมันก็คือตัว 796 อัปเกรดขึ้นมาแล้วกันซึ่งท่อสังเกตว่าท่อเนี่ยตำแหน่งเดียวกันเลยท้ายเทยเลยเหมือนกันเลยนะครับซึ่งท่อตัวนี้เป็นอะคาโบวิกนะครับสตาร์ทให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเสียงเนี่ยสังเกตว่าท่อตัวเนี้ยอย่าบอกว่าเอาไปใส่ใน 796 ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในเครื่อง1,100กับในเครื่อง 796 ที่เป็นเครื่อง800 cc เนี่ยลมที่แปลงออกมาบอกได้เลยว่าในตัว1,100มีความเป็นลูกมากกว่าเนื่องจาก cc มันเยอะกว่านะครับแต่เลเยอร์ท่ออะไรมันอันเดียวกันเลยแหละซึ่งสามารถใส่ด้วยกันได้เลยนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของคันแห้งนี่อีกทีหนึ่งซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเอาไปจอดทุกไฟแดงคนข้างๆจะทักเลยนะครับว่าเครื่องมันพังหรือเปล่าครับพี่เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติต้องใช้คำว่าเสียงคัชเนี่ยมันเด่นแทรกออกมาเสียงมากกว่าเสียงท่อขึ้นมาอีกก็สรุปคร่าวๆโดยประมาณนะครับซึ่งต้องใช้คำว่าดูคติมอนสเตอร์1,100เนี่ยอยากบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกเข้ามาในร้านเลยก่อนนั้นนี่จะเห็น Evo ผ่านเข้ามาบ้าง Evo ดีเซลก็มีเข้ามาแล้วแต่ตัวนี้อยากบอกว่าตัวดูคติคันแห้งที่เป็นตัวนี้เป็นคันแรกเลยที่มีเข้ามาสำหรับคนที่หาอยู่ลองมาดูได้ซึ่งบอกได้เลยว่าฟีลลิ่งมันเหมือนใน 796 เลยแหละหน้าตามิติรถนะครับแต่มันได้ความแรงกว่าแล้วก็ได้เรื่องคัชแห้งที่เป็นเอกลักษณ์กว่าดิบกว่าในยุคนี้อาจจะต้องปรับในช่วงแรกนิดนึงแต่ถามว่ายากไหมมันจะมีอย่างเดียวคือออกตัวดับเท่านั้นแหละสำหรับคัชแห้งนะครับแต่ถ้าเกิดคนรู้จังหวะรู้อะไรแล้วในการปล่อยคัชเปิดคันเร่งในช่วงออกตัวเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสนะครับโดยประมาณวันนี้ก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณกับเจ้าตัวดูคติมอนสเตอร์1,100คัชแห้งนะครับพามาดูกันจริงๆคันนี้เคยทำคลิปออกไปลองวิ่งละเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปดูคลิปเสียงที่ว่าลองวิ่งบนท้องถนนมันเป็นยังไงนะครับเดินเบาอย่างที่บอกมันจะมีเสียงกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งแต่พอออกตัวมันก็จะเงียบเหมือนรถปกตินะครับจังหวะที่คัดมันจับกันปกติแล้วก็จะเป็นเสียงที่เงียบปกติแล้วนะครับวันนี้เรื่องราวโดยประมาณพามาชมโดยประมาณนะครับกับเจ้าคันนี้สามารถดูราคารายละเอียดตารางผ่อนนะครับของคันนี้ได้ที่หน้าเว็บไซต์เลย www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขออนุญาตเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับ